อุปสรรคเรื่องนี้เยอะมากถ่ายกลางแจ้งเยอะมากคือเหงื่อแบบพักแล้วถ่ายทั้งวันทั้งคืนทุกคนก็ reject เราหมดเลยอะโหดอยู่ใจหายอยู่แต่ก็เวิร์คครับอยากได้อะไรเพิ่มไหมเต็มไปหมดเลย You're my starlight shine bright และในคืนที่ไม่มีดาว อุปสรรคเรื่องนี้เยอะมากเลยมันมีหลายอย่างที่เราไม่คาดคิดนะครับอุปสรรคมันมีตั้งแต่ดีเทลเล็กๆน้อยๆไปจนถึงอุปสรรคที่ใหญ่มากๆเช่นในบทมันก็จะมีบางฉากที่มันจะเป็นแบบฝนตกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็การในแง่การถ่ายทำฝนตกมันยากมากอะไรต่างๆแล้วก็เลยต้องมีการแบบเหมือนปรับบทพอปรับบทไปเสร็จปั๊บคิวท้ายๆพอไปถ่ายปุ๊บฝนตกทีเนี้ย ฝนตกจริงๆโดยที่เราในบทมันไม่ควรจะตกเราก็ต้องมีการแบบรอให้ฝนหยุดให้ฝนนู่นฝนนี่แล้วทุกครั้งที่ฝนตกปุ๊บเซตมันก็จะมีความแบบพังๆนิดนึงเซตที่อยู่ภายนอกครับเซตที่เป็นเรือนเพาะชำต่างๆมันก็จะมีความพังแล้วก็ต้องคอยแก้คอยทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็โหเยอะมากเช่นเราสร้างห้องน้ำขึ้นมาแล้วเราก็ต้องรีบทุบทิ้งเพื่อสร้างห้องน้ำใหม่เข้าไปในเซตเดิมวนกันไปแบบนี้ครับเยอะมากๆแล้วก็ในแง่การถ่ายทำก็ทุกอย่างมันก็เหนื่อยครับเพราะว่าอย่างตากล้องเนี่ยต้องแฮนด์เฮลทั้งเรื่องเป็นดีไซน์ของมันครับมันเขาก็จะแบบหนักสำหรับเขาเหมือนกันแล้วก็ทุกคนก็จะเหนื่อยมีอุปสรรคส่วนตัวกันเยอะมากการปรับบทก็เยอะเช่นซีนนี้ปั๊บมันไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนบทตอนหนึ่งเนี้ยผมเขียนมาปุ๊บยาวไปต้องตัดออกอุปสรรคเรื่องนี้มหาศาลเลยแต่ว่าดีใจที่ทุกคนแบบเหมือนแบบไม่มีใครท้อทุกคนบอกต้องแก้ต้องสู้ต้องแก้ต้องสู้อะไรอย่างเงี้ยมีแต่ความสงสัยเราเรื่องของมัน เริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว อยากได้อะไรเพิ่มไหมเต็มไปหมดเลย จริงทุกฉากมันก็มีความยากลำบากของมันแต่ละชาเลนจ์ของมันแหละแบบแอคชั่นก็จะมีเรื่องคิวเรื่องแบบการมันใช้เวลานิดนึงแหละตอนทำแอคชั่นแบบการเติมเลือดหรือการทำท่าให้มันดูสมจริงให้มันดูเหมือนโดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกintimacy scene ก็ยากเพราะว่ามันก็มีความ delicate ที่เราต้องปราณีตกับมันอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเลยว่า ครับ ตอนแรกที่เราเริ่มทำแคลร์เบลกันนะคะด้วยความที่เราใหม่ทั้งสองเราก็ทำพิชเด็กไปเสนอแต่ละที่เนาะทุกคนก็ reject เราหมดเลยเพราะว่าทุกคนเขาไม่เห็นภาพเนาะเพราะแต่เราก็พิชเด็กเราก็อธิบายแหละแต่ทุกคนไม่เห็นภาพมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่มีใครซื้อเราเลยเนาะตอนแรกแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคพี่ถ้าเราอยากจะไปต่อเราควรจะต้องมีไพลอตที่ให้คนเห็นว่าวิชั่นของเราสองคนมันเป็นยังไงก็เลยไปทำไพลอตแล้วโดยเราก็ไปจ้างบริษัท Macmotive ค่ะแล้วพอเราทำไพลอตออกมาแล้วเรารู้สึกว่าไพลอตนั้นเป็นไพลอตที่สมบูรณ์แบบมากสำหรับเราที่ยากก็คือการเรียงเรื่องนี่แหละการสลับให้มันไดนามิกมันสวยงามให้มันลื่นไหลที่สุดที่ทำได้ฮะแต่จริงๆสนุกมากกว่าก็คือพี่เต๋อก็เข้าเกือบทุกครั้งเลยในการเข้ามาตัดต่อแล้วก็ explore กันแบบมีทำแบบลองวิธีนี้ไหมหรือลองวิธีนี้ไหมก็คือเราลุยกันแบบชิลผมว่าสนุกแล้วก็ไม่มีความแบบเครียดในการตัดต่อเลยรู้สึกว่า enjoy มากกว่าแล้วก็พอมัน enjoy ผมว่างานมันก็เห็นแหละว่าเรา enjoy กันมากตั้งใจกันมากความแบบเป๊ะอะไรเงี้ยก็มีความจุกจิกกันอยู่ทุกคนก็มีความแบบเฮ้ยมันต้องทุกคัดทุกการตัดสินใจการใส่เพลงกันทุกอย่างมันมีขบวนการเหมือนมาคิดมาแล้วคิดระหว่างทางว่าทำไมถึงต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็รู้สึกว่าแฮปปี้กับมันมากเลยนะการตัดต่อผมรู้สึกก็ต้องให้เครดิตกับเอดิเตอร์ชื่อเฟรมฮะแล้วก็อีก4คนขอลิสต์ชื่อแล้วกันมีพี่อาร์มมีพี่แพรมีบาสแล้วก็มีกายครับที่เป็นแบบเอพิโซดิกเอดิเตอร์ที่ทุกคนเข้ามาช่วยแล้วก็ตั้งใจกับมันมากเพราะจริงๆมันยากมากเราเล่ากันหลายเรื่องมันมีหลายเส้นมากเนาะแล้วเราก็ต้องหาแบบการตัดต่อก็คือเรามาหาว่าเฮ้ยตอนนี้เราพยายามจะเล่าอะไรพอยต์ของเอพิโซดเนี่ยมันคืออะไรมันจะมีเรื่องซีรีส์ทั้งหมดเนาะแล้วก็มีตอนแต่ละตอนเราก็ต้องแบบคิดว่าเราพยายามจะเล่าอะไรแล้วก็บางอันที่โดนตัดไปก็เสียดายแหละเพราะเราก็อุตส่าห์ถ่ายกันตั้งนานเหนื่อย เพราะว่าความเหมาะสมแหละในการว่ามันอยู่ในนั้นดีหรือไม่ดีมันก็ต้องตัดสินใจก็
โหดอยู่ใจหายอยู่แต่ก็เวิร์คครับ อุปสรรคของหนูก็คงจะเป็นอากาศค่ะทุกคนถ่ายกลางแจ้งเยอะมากทั้งตอนที่เป็นเรือนจำที่เสร็จขึ้นอันนั้นก็คือร้อนมากๆแล้วพอไปสถานที่จริงอะค่ะอันนั้นร้อนยิ่งกว่าแล้วแบบด้วยความที่หนูเป็นลมง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะหนูเป็นเลือดจางหนูเนี่ยจะพกแบบยาดมตลอดบางทีมันแบบมันมีวิ่งมันมีบู๊มันมีอะไรอีกคือมันใช้ energy เยอะมากเพลียอะไรค่อนข้างบ่อยใช่หนูจะเพลียบ่อยมากบางทีมันแบบถ่ายติดกันอย่างเงี้ยค่ะคือเพลียแฟดเลยอุปสรรคที่สำคัญเลยเราอะถ่ายมีทั้งคุกจริงแล้วก็คุกที่สร้างขึ้นซึ่งคุกมันจะต้องมีฝุ่นมันจะต้องมีความเก่าใช่ไหมคะแล้วหนูเป็นคนเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วมันก็เลยทำให้แบบเวลาหนูไปอยู่ในเซตหรือไปอยู่แถวๆเซตเนี่ยค่ะมันจะแบบคันตามากแล้วบางครั้งตาบวมแล้วหนูเป็นตากุ้งยิงแบบติดกันเลยนะ3 รอบก็จะมีบางซีนถ้าทุกคนสังเกตดีๆหนูจะอยู่เนี่ยตาไม่เท่ากันพูดอุปสรรคอีกหนึ่งคืออากาศคือเหงื่อแบบพักอยู่นั้นแต่ว่าความสนุกคือสนุกมากถึงแม้อากาศร้อนแต่แบบหนูชอบไปนั่งสมมุติหนูไม่มีซีนอันเนี้ยหนูก็ชอบไปนั่งดูคือแบบมันดีจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนติดตามอุปสรรคหลักๆของเรานะคะก็คือคือเราแบบอย่างเช่นมี2 เดือนเราก็จะคิวแบบประมาณแค่6 คิวใช่ไหมคะก็จะเป็นห่างกันแล้วทุกครั้งที่มากอง1เป็นประจำเดือน แล้วมันแบบต้องเป็นวันที่แบบคิวทั้งวันนะคะเป็นประจำเดือนก่อนวันถ่ายวันหนึ่งแล้วปกติเวลาหนูเป็นหนูจะเริ่มปวดท้องวันที่2ปวดท้องค่ะแล้วถ่ายทั้งวันทั้งคืนแต่ก็เราก็มี energy นะคะอุปสรรคหนึ่งก็คือการเดินทางค่ะคือวันนั้นเนี่ยหนูมีคิวเดียวเลยเขานัด6 โมงเช้านัดไปที่สมุทรปราการออกจากบ้านตี 4ไปถ่ายคิวเดียวแล้วก็กลับบ้านก็บ้านอยู่อีกจังหวัดหนึ่งแล้วก็ไปถ่ายอีกจังหวัดนึงบทพอดนะครับก็เป็นผู้คุมเนาะมันก็จะมีชุดที่แบบโอ้โหยศนู่นยศนี่แล้วก็เป็นชุดแบบชุดยูนิฟอร์มของผู้คุมคือร้อนมากอุปสรรคของชุดนี้คือร้อนมากทุกคนคือแล้วยิ่งซีนของเราคือถ่ายในแบบกลางแจ้งบ่อยไม่ค่อยมีพัดลมไม่ค่อยมีแอร์นะครับก็แบบดิบๆเลยโอ้โหอุปสรรคแรกคือผมเป็นคนเหงื่อไหลบ่อยมากนะเวลาผมเข้าซีนก็คือต้องพกทิชชู่เป็นลังคือผมสารภาพก่อนคือวันแรกที่ผมแบบไปถ่ายใช่ปะคิวแรกเลยคือถึงแม้ว่าเป็นไม่กี่ซีนแต่คือเหงื่อผมไหลเยอะมากใช่ปะอีกวันคือผมแบบไข้ขึ้นเลยนะทุกคนเห็นปะแล้วเหมือนพอแบบเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าแบบเวลามาถ่ายซีรีส์เรื่องนี้คือแบบมันต้องแบบตากแดดตากนู่นตากนี่ก็เตรียมตัวด้วยการนอนพักผ่อนให้เยอะไงSPF 50 PA บวกใกล้ฉันครีมกันแดดเข้าได้นะคะ